สวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ผมใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วและที่สำคัญเขาเป็นนาฬิกาที่แทบทุกสำนักแทบทุกรีวิวยกให้เขาเป็นผู้ชนะของยุคนี้และก็แน่นอนนะครับเป็นอีกหนึ่งเรือนที่ติดท็อป 10 นาฬิการุ่นที่ผมชอบที่สุดในปี 2021 จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ของผมนะครับเพื่อนๆที่ดูรีวิวบ่อยๆโดยเฉพาะของต่างประเทศเนี่ยก็คงจะเห็นนาฬิการุ่นนี้ติดท็อปชาร์ตจนชินตาแล้วอะไรที่ทำให้นาฬิการุ่นนี้ได้รับความยอมรับขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนาฬิกาเรือนที่ผมพูดถึงก็คือ Tudor Black Bay และรุ่นที่ผมเลือกซื้อมาและเอามารีวิวให้ดูในวันเนี้ยจะเป็นรุ่น Steel นะครับเอาเข้าจริงชื่อ Tudor Black Bay เนี่ยอยู่ในหัวผมมานานแล้วนะครับแต่ติดที่รุ่นปกติของเขาโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะให้ขอบ Bezel Insert เป็นแบบ Anodized Aluminum หรือว่าอลูมิเนียมทำสีหรือที่บ้านเราเรียกว่าขอบฟิล์มซึ่งจริงๆแล้วน่ะเขาก็ให้ฟีลให้ลุคเป็นแบบ Heritage เป็นแบบดั้งเดิมแต่โดยส่วนตัวของผมเวลาใช้งานแล้วเนี่ยผมว่ามันมีความทนทานต่อรอยขีดข่วนน้อยไปสักนิดนึงและที่สำคัญนะครับเวลามันเกิดรอยขีดข่วนผมรู้สึกว่ามันทำให้นาฬิกาดูไม่สวยดูเหมือนมีตำหนิก็เลยทำให้จนแล้วจนรอดผมยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อนาฬิการุ่นนี้จนในปีที่แล้วนะครับที่เขาออกนาฬิกาที่มีขอบหน้าปัดเป็นแบบสตีลและที่สำคัญเขาออกในรุ่นที่มีขนาด 41 มิลซึ่งเข้ากับข้อมือของผมพอดีก็เลยทำให้ผมตัดสินใจซื้อมานะครับหลังจากที่ลังเลอยู่นานเพราะว่า Black Bay ใครๆก็รู้ว่าเป็นนาฬิการุ่นที่คนสู่ฮกกันมากซึ่งพอได้มาใช้งานจริงๆแล้วผมรู้สึกยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาของ Tudor ผมได้ทำคลิปแยกไว้เพื่อนๆเข้าไปดูได้เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ดูนะครับนาฬิกาเรือนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้มีชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการว่า Tudor Heritage Black Bay Steel มี reference number M79730-005 เรือนที่ผมซื้อเนี่ยจะมาในสายหนังนะครับด้วยความที่พอผมเสพรีวิวจากต่างประเทศหลายคลิปก็เลยได้เห็นคนคอมเพลนกันบ่อยๆว่าตัวเรเวทของสายที่ทำไว้หลอกๆเนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้าท่าซึ่งผมก็ดันไปเห็นด้วยกับเขานะครับก็เลยทำให้ผมตัดสินใจซื้อเป็นสายหนังแทนมาในขนาดตัวเรือน 41 มิลลิเมตรนะครับวัดจริงก็ได้ 41 มิลลิเมตรเป๊ะๆมีขนาดลักทูลักอยู่ที่ 50.1 มิลลิเมตรมีความหนาวัดจากยอดโดมนะครับอยู่ที่ 15 มิลลิเมตรเป๊ะๆมีขนาดของหูสายอยู่ที่ 22 มิลลิเมตรและเทปเปอร์ดาวลงมาเป็น 20 มิลลิเมตรที่ตัวล็อกสายให้กระจกด้านหน้าเป็นแบบโดมซัฟไฟร์คริสตัลนะครับที่ดูข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนบ็อกซ์ยกขึ้นมาเป็นกระจกเป็นเพนนะครับไม่มีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนไว้เลยทั้งด้านในและด้านนอกตามสไตล์นาฬิกาโรเล็กซ์นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ดูประวัติความเป็นมาจบแล้วเนี่ยก็จะรู้ดีว่า Tudor กับ Rolex เนี่ยเขาเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกันออกจากโรงงานเดียวกันแต่ถึงจะไม่มีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนในตัวกระจกของเขาก็ดูใสนะครับดูใสกว่ากระจกทั่วไปพอสมควรเลยให้เม็ดมะยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับมีการแกะสลักโลโก้ดอกกุหลาบซึ่งเป็นโลโก้ดั้งเดิมตามสไตล์นาฬิกาในซีรีส์ Heritage ให้เม็ดมะยมเป็นแบบโอเวอร์ไซส์นะครับมีขนาด 8 มิลลิเมตรมีตัวแหวนสีดำรองไว้นะครับทำให้ตัวเม็ดมะยมเนี่ยเขายื่นออกมาช่วยให้เราปรับหมุนง่ายขึ้นกว่าปกติเยอะเลยความรู้สึกในการคลายเกลียวเม็ดมะยมเนี่ยก็เป็นอะไรที่พรีเมียมมากๆนะครับรวมถึงความรู้สึกเวลาขึ้นลานเนี่ยก็รู้สึกพรีเมียมจริงๆคือถ้าเป็นนาฬิกาในระดับเริ่มต้นผมก็จะไม่ค่อยซีเรียสนะครับเรื่องความรู้สึกในการขึ้นลานความรู้สึกในการคลายเม็ดมะยมแต่ถ้าเป็นนาฬิการะดับหรูขึ้นมาหน่อยระดับแสนกว่าบาทเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวชี้วัดได้เลยว่านาฬิการุ่นนั้นฝีมือการผลิตดีขนาดไหนซึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องนี้ทิวดอร์ทำได้ดีมากๆก็แง่นะครับเพราะเขาผลิตออกมาจากโรงงานเดียวกับโรเล็กเพราะฉะนั้นดีแน่ๆอยู่แล้วคือแค่หมุนเม็ดมะยมเนี่ยก็รู้สึกแตกต่างแล้วรวมถึงความรู้สึกในการใช้งานบีเซลนะครับเวลาหมุนเนี่ยจะรู้สึกแบบสมูทแล้วก็รู้สึกว่าเขามีกลไกในการหมุนที่ดีมากๆเรียกได้ว่าเป็นเบนช์มาร์กของนาฬิกาในระดับแสนกว่าบาทเลยให้ขอบบีเซลเป็นแบบหมุนได้ทิศทางเดียวนะครับมีความละเอียด60คลิกส่วน Bezel Insert จะเป็น Stainless Steel ปัดด้านนะครับตามชื่อรุ่นคือ Black Bay Steel มีการแกะตัวเลขบอกนาทีไว้นะครับ10 20 30 40ถมด้วยตัวหนังสือสีดำนะครับส่วนบริเวณรูมพิปเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมและมีกรอบสแตนเลสล้อมรอบรูมพิปไว้นะครับที่พื้นบริเวณสามเหลี่ยมจะถมด้วยสีแดงและก็แน่นอนนะครับงานแกะสลักตัวหนังสือบนขอบบีเซลเนี่ยเป็นอะไรที่เนียบมากๆสมกับที่ออกมาจากโรงงานเดียวกับโรเล็กรวมถึงงานผลิตตัวเรือนที่ดูเหมือนเผินเหมือนไม่มีอะไรมากแต่ถ้าได้เห็นตัวจริงได้เห็นใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าฝีมือของเขาเนี่ยเหนือกว่านาฬิการะดับกลา
ลางทั่วไปพอสมควรเลยที่ขาลักด้านบนจะเป็นลายปัดด้านนะครับคือลายปัดด้านแบบนี้เราจะเห็นจนชินตาอยู่บนนาฬิกาโรเล็กนะครับซึ่งไม่รู้เพราะอะไรเขาจะดูเนียบกว่าปกติรวมถึงงานปัดเงาแบบเบเวอร์ลิงนะครับที่สันเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าบริเวณพื้นที่ที่เป็นสันแบบเบเวอร์ลิงนะครับที่เขาปัดเงาไว้เนี่ยเขาจะมีความตรงความเนียบเส้นตรงเขาเนี่ยจะเป็นเส้นตรงกิ๊บๆเลยจะแตกต่างจากการปัดเงาของขอบเบเวอร์ลิงนาฬิการะดับรองๆลงไปนะครับรวมถึงเส้นตรงรอยตัดของขาลักที่เป็นตรงๆเลยเนี่ยแค่ตัดตรงๆเนี่ยก็ดูเนียบกว่าปกติแล้วคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับสำหรับผมเนี่ยนาฬิกาสไตล์โรเล็กคือเขาจะเป็นแบบมินิมอลลิสต์ก็คือว่าเขาไม่ได้มีรอยคันขัดแต่งตัวเรือนอะไรมากมายแต่ว่าทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเต็มไปด้วยความเนียบซึ่งทิวดอร์ก็เป็นอารมณ์นั้นเลยเพื่อนๆลองดูที่รอยบากของขอบเบเซลนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมาโครให้ดูใกล้ๆเจ้ารอยเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดๆเลยว่าความสม่ำเสมอของร่องคุณภาพในการขัดเงาในการฟินิชงานเนี่ยเป็นอะไรที่เหนือชั้นจริงๆหรือเราจะลองพลิกกลับไปดูที่ฝาหลังตัวเรือนนะครับเลยเนี่ยให้ฝาหลังขันเกลียวปิดทึบนะครับฝาหลังเนี่ยเขาจะดูเป็นแบบมินิมอลมากๆแต่ว่าก็มีความเนียบแฝงอยู่เลยเนี่ยให้เครื่องทิวดอร์คาลิเบอร์ MT5612 ซึ่งเป็นเครื่อง in-house เดินเครื่องด้วยความถี่4เฮิร์ตซ์นะครับหรือว่า 28,800 ครั้งต่อชั่วโมงจุดเด่นของเขาก็คือจะสำรองพลังงานได้70ชั่วโมงนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะมองว่าไม่เห็นแปลกเลยมีนาฬิกาในราคาระดับเริ่มต้นที่สำรองพลังงานได้ 70-80 ชั่วโมงเยอะแยะจุดที่แตกต่างก็คือเครื่องตัวเนี้ยเขาจะเดินด้วยความถี่4เฮิร์ตซ์นะครับแต่ยังคงพลังงานสำรองได้70ชั่วโมงผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับเครื่อง ETA 2824ที่ปกติเนี่ยจะสำรองพลังงานได้แค่42ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่พอ ETA เอาไป modify ให้เดินด้วยความถี่น้อยลงนะครับคือ3เฮิร์ตซ์ 21,600 ครั้งต่อชั่วโมงเนี่ยเครื่องรุ่นนั้นเนี่ยก็จะได้พลังงานสำรองมากขึ้นเป็น 70-80 ชั่วโมงเป็นเรื่องง่ายๆเลยจะเห็นได้ว่าแค่ลดความถี่จาก4เฮิร์ตซ์และ3เฮิร์ตซ์เนี่ยเราจะได้พลังงานสำรองเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยเพื่อนๆลองจินตนาการนะครับถ้าเครื่องตัวเนี้ยเอาไปลดความถี่ลงพลังงานสำรองจะมหาศาลขนาดไหนและไม่ใช่แค่พลังงานสำรองของเขาที่น่าประทับใจนะครับฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยก็เด็ดมากๆมีความเที่ยงตรงในระดับโครโนมิเตอร์ใช้ซิลิคอนบาลานซ์สปริงแน่นอนก็จะป้องกันสนามแม่เหล็กได้ดีมากๆและที่สำคัญนะครับจะเป็นฟรีสปรังบาลานซ์วิลหรือที่ทิวดอร์เรียกว่า variable inertial balance นะครับจะใช้การปรับตั้งความเที่ยงตรงแบบ micro adjustment ด้วยสกรูซึ่งเจ้าฟรีสปรังบาลานซ์วิลเนี่ยจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถรักษาความเที่ยงตรงได้ยาวนานกว่าบาลานซ์วิลแบบธรรมดาซึ่งเป็นจุดที่โรเล็กซ์ใช้มานานนะครับก็เลยทำให้นาฬิกาโรเล็กซ์สมัยก่อนเนี่ยมีการรักษาความเที่ยงตรงได้ยาวนานกว่าเครื่องทั่วไปนอกนั้นก็จะเป็นไปตามมาตรฐานเครื่องชั้นดีทั่วไปนะครับมีทับทิม26เมตรตัวโรเตอร์ขึ้นลานได้2ทิศทางแฮกเข็มวินาทีได้ขึ้นลานด้วยมือได้มีฟังก์ชัน Instant Date Change คือเวลาผ่านเที่ยงคืนวันที่จะดีดเปลี่ยนตามสไตล์นาฬิกาสวิสชั้นดีโอเคเรามาดูที่ตัวหน้าปัดกันบ้างนะครับเรือนนี้ใช้การบอกเวลาแบบ3เข็มปกตินะครับมีหน้าต่างแสดงวันที่ที่ตำแหน่ง3นาฬิกาแสดงวันที่ด้วยตัวหนังสือสีดำบนพื้นขาวให้พื้นหน้าปัดสีดำด้านนะครับเวลาเรามองใกล้ๆเราจะเห็นทิกเจอร์ละเอียดด้วยที่ตำแหน่ง12นาฬิกาจะมีการพิมพ์โลโก้ของทิวดอร์ที่เป็นรูปโล่รวมถึงตัวหนังสือคำว่าทิวดอร์และคำว่าเจนีฟทั้งหมดจะเป็นสีเงินนะครับส่วนที่ตำแหน่ง6นาฬิกาเนี่ยจะมีการพิมพ์ตัวหนังสือสีแดงระบุระดับการกันน้ำ200เมตรส่วนอีก2บรรทัดถัดมาเนี่ยจะระบุว่าเป็น chronometer officially certified ซึ่งจะพิมพ์ด้วยตัวหนังสือสีเงินแบบเดียวกับโลโก้รวมถึง indice หลักนาทีที่จะพิมพ์ไว้รอบนอกนะครับเป็นสีเงินเหมือนกันให้หลักชั่วโมงเป็นแบบแอปพายนะครับสไตล์เดียวกับ Submariner เลยมีการแต้มพายน้ำไว้ด้วยนะครับรวมถึงที่เข็มด้วยเขาก็จะมีการแต้มพายน้ำไว้ทุกเข็มให้เข็มชั่วโมงแบบ Snowflake นะครับแน่นอนเป็นจุดเด่นของทิวดอร์ที่เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่านี่คือทิวดอร์รวมถึงเข็มวินาทีนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเหมือน Snowflake เหมือนกันส่วนเข็มนาทีจะเป็นทรงบาทอนฝีมืองานผลิตเข็มงานผลิตหลักชั่วโมงก็แน่นอนนะครับเนียบสมกับออกมาจากโรงงาน Rolex คือจริงๆแล้วเขาแทบจะไม่ต่างจาก Rolex หรอกที่ต่างกันหลักๆก็คือเขาใช้วัสดุคนละอย่างนะครับที่เข็มที่เราเห็นเป็นสีเงินบนนาฬิกา Rolex เนี่ยจริงๆก็จะเป็นทองคำขาวซึ่งก็ให้เหตุผลว่าทองคำขาวเนี่ยมันจะไม่ทานิชเมื่อเวลาผ่านไปหรือพูดง่ายๆก็คือมันจะไม่หมองมันจะคงความสดใสของมันอยู่เพราะฉะนั้นเจ้า Tudor Black Bay เนี่ยก็จะตรงตามปณิธานของ Hans Willdorf ผู้ก่อตั้งแบรนด์นะครับถ้าเพื่อนๆดูประวัติของ Tudor ก็จะรู้เลยว่า Hans Willdorf เนี่ยเขาต้องการจะทำนาฬิกาที่มีคุณภาพเดียวกับ Rolex แต่ว่าต้องการให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นราคาถูกลงก็เลยใช้เครื่องที่ถูกลงรวมถึงลดสเปคบางอย่างซึ่งเจ้า Tudor Black Bay ก็เป็นไปตามนั้นเป๊ะๆโอเคเรามาดูที่ตัวสายกันบ้างนะครับสายหนังของเขาเนี่ยก็จะมีความสวยงามนะครับมีเป็นเกล็ดเงินลักษณะของสายเขาจะทำเป็นบางๆเบาๆนะครับด้านในบริเวณที่จะสัมผัสกับข้อมือของเราเนี่ยเขาจะบุเหมือนแบบกำมะหยี่ไว้ทำให้เวลาเราสัมผัสจะรู้สึกนุ่มๆหน่อยซึ่งเห็นครั้งแรกผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับตั้งใจจะมาเปลี่ยนเป็นสายอื่นอยู่แล้วแต่พอท
ำไปทำมาผมลองเปลี่ยนสายหลายๆอันเข้าไปรู้สึกว่าสายเนี่ยเหมือนเขาออกแบบมาแล้วให้มันดูเข้ากันความเนี๊ยบของสายก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับดีอยู่แล้วนาฬิกาในราคาระดับเนี่ยเขาให้สายค่อนข้างดีอยู่แล้วล่ะแต่จุดเด่นจริงๆของเขาคือที่ตัวล็อกสายมากกว่านะครับให้ Mil Dependent Class นะครับจุดที่ผมชอบก็คือที่ตัวล็อกสายเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนโลโก้ของทิวดอร์นะครับที่เป็นโล่สำหรับผมมองว่ามันก็ดูเก๋ดีนะครับดูมีอะไรที่เป็นกิมมิคที่ตัวล็อกสายจะเป็นปัดด้านนะครับสลับกับตัวดับเบิลล็อกที่เป็นขัดเงามีการยิงเลเซอร์ชื่อยี่ห้อทิวดอร์ไว้ด้วยความรู้สึกในการใช้งานนะครับทั้งเวลากดตัวดับเบิลล็อกหรือตัวล็อกเนี่ยจะรู้สึกพรีเมียมกว่านาฬิกาทั่วไปเยอะเลยซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีที่มาที่ไปนะครับคือทิวดอร์เขาใช้บอลแบริ่งหรือว่าลูกปืนเป็นแบบเซรามิกเพราะฉะนั้นความรู้สึกในการล็อกในการปลดล็อกเนี่ยมันก็จะสมูทกว่ารวมถึงการสึกหลอหลังจากใช้งานไปนานๆมันก็จะน้อยกว่าธรรมดามากโอเคผมว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับสเปคเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันข้อดีแรกสำหรับผมก็คือฝีมือการผลิตนะครับคือพอเห็นปุ๊บก็ดูแตกต่างจากนาฬิกาทั่วไปเยอะเลยเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปเปรียบเทียบนะครับนาฬิกาในระดับราคาต่างๆจะมีทิวดอร์เลยเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเขาด้วยเพื่อนๆรอดูได้ข้อดีข้อที่2ก็คือเครื่องของเขานะครับจริงๆผมไม่ใช่คนที่ปลื้มเครื่อง in-house คือถ้าบอกแค่ว่าเป็นเครื่อง in-house แล้วไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสำหรับผมเลือก ETA เลยแต่ด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยใช้ฟรีสปังบาลานซ์วิวใช้ซิลิคอนแฮร์สปริงรวมถึงพลังงานสำรอง70ชั่วโมงซึ่งฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันดูเหนือชั้นมันดูคุ้มค่ามากๆข้อดีข้อที่3คืองานดีไซน์นะครับแน่นอนเป็นจุดแข็งของเจ้า Back Bay Heritage ที่ทำให้ดังเปี้ยงป้างดังทะลุโลกจนถึงปัจจุบันข้อดีข้อที่4คือความรู้สึกพรีเมียมเวลาเราใช้งานนะครับความรู้สึกในการหมุนขึ้นลานหมุนคายเกลียวเม็ดมะยมหมุนขอบเบเซลตัวล็อกตัวปลดล็อกเป็นอะไรที่พรีเมียมดูเหนือชั้นกว่านาฬิการะดับรองลงไปมากเลยโอเคเรามาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับเพื่อนๆคงจะคิดว่าโอ้โหผมหลงไหลได้ปลื้มขนาดเนี่ยจะมีข้อเสียเหรอซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับข้อเสียแรกสำหรับผมคือความหนาซึ่งเพื่อนๆฟังแล้วก็อาจจะคิดในใจว่าก็เขาออก Tudor 58ที่มีความหนาไม่ถึง12มิลมาแล้วทำไมไม่ซื้อ58ซึ่งเจ้าความหนาของ58ก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาโดดเด่นสุดๆอยู่แล้วแต่สำหรับผมนะครับขนาด39มิลของ58เป็นจุดหลักเลยที่ผมไม่ตัดสินใจซื้อ58นะครับเพราะข้อมือผมค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าใส่39มิลผมว่าเล็กเกินไปนิดนึงรวมถึงการขาดวันที่นะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกเจ้า41มิลมากกว่าข้อเสียข้อที่2ก็คือกระจกไม่มีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเคลือบด้านในสักนิดนึงก็ดีนะคือต้องบอกว่า Rolex เขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างคอนเซอร์เวทีฟเขามองว่าการเคลือบสารกันแสงสะท้อนเนี่ยมันทำให้อายุการใช้งานของเจ้ากระจกเนี่ยลดลงซึ่งก็จริงตามนั้นนะครับแต่การเคลือบสารกันแสงสะท้อนด้านในด้านเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นรอยน้อยมากๆอยู่แล้วซึ่งตอนหลัง Rolex ก็คงทนโดนคอมเพลนไม่ไหวก็เริ่มเคลือบสารกันแสงสะท้อนด้านในแล้วด้วยแต่เจ้า Heritage Back Bay ตัวเนี้ยยังไม่มีนะครับโอเคมาถึงบทสรุปกันนะครับนาฬิกาเรือนเนี่ยผมให้ 9.7 เต็ม 10ซึ่งแน่นอนนะครับเป็นคะแนนสูงสุดเท่าที่ผมเคยให้มาคือนอกจากความรู้สึกในการใช้งานที่ผมรู้สึกดีมากๆแล้วทุกครั้งที่ผมดูรีวิวในแทบทุกสำนักเนี่ยก็จัดให้เขาเป็นนาฬิกาในระดับเบนช์มาร์กเป็นนาฬิกาในระดับที่แทบจะหาตัวเทียบไม่ได้แล้วคือสำหรับผมเนี่ยเขาไม่ใช่นาฬิกาที่มีการฟินิชชิ่งการผลิตตัวเรือนงานผลิตหน้าปัดที่ดีที่สุดนะครับในราคาระดับเนี้ยผมชอบงานผลิตตัวเรือนหน้าปัดของ Breitling มากกว่าแต่พอมองไปที่ภาพรวมนะครับทั้งความรู้สึกในการใช้งานทั้งเครื่องที่ให้มาก็เลยทำให้โอเวอร์ออลของเขาเนี่ยเป็นนาฬิกาที่แทบจะหาตัวเทียบไม่ได้แล้วในยุคนี้ซึ่งเพื่อนๆที่เคยใช้งานอยู่หรือว่าดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับและฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แบบเนี้ยคอนเทนต์ที่มีความตรงไปตรงมาเอาข้อมูลการใช้งานมาเล่าให้ฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์พวกเราไว้ด้วยนะครับทุกการไลค์การ Subscribe เนี่ยช่วยพวกเราได้มากๆจริงๆขณะนี้เป็นเวลา 20:11:59 วินาทีขอบคุณครับ